เรียกว่าเป็นปีที่ท็อปฟอร์มที่สุดปีหนึ่งของ Mido เลยก็ว่าได้นะครับในปี 2024 นี้นะจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยออกเจ้าตัว Mido TV Big Date ตัว Limited ออกมาแล้วก็ขายดีมากๆนะครับล่าสุดเนี่ยทาง Mido เปิดตัวนาฬิกา Limited รุ่นใหม่นั่นก็คือ Ocean Star Decompression Timer 1961 Limited Edition เรือนนี้นั่นเองซึ่งเป็นการนำเอานาฬิการุ่น Decompression ในตำนานเนี่ยกลับมาทำใหม่เป็นซีรีส์ที่ 5 แล้วนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีการเปิดตัวเป็น4ซีรีส์ก็คือตัว Limited ตัวแรกที่เป็นสีดำตัวที่2สีฟ้าแล้วก็อีก2ตัวเนี่ยที่เป็น World Timer ส่วนอันนี้เนี่ยก็เป็นสีล่าสุดที่ทำออกมาได้น่าสนใจมากๆนะครับซึ่งมาดูกล่องกันก่อนนะครับว่ากล่องเนี่ยก็จะมาแบบใหญ่โตเลยนะครับตามภาษานาฬิกา Limited จาก Mido นะเปิดมาด้านในก็จะเจอกล่องไม้ที่ texture ดูดีหรูหรามากนะครับแล้วก็ด้านในเนี่ยจะมีนาฬิกามาให้1เรือนแล้วก็จะมีสายแถมมาให้อีก2เส้นซึ่งเดิมทีสายมันจะติดมากับตัวนี้นะครับที่เป็นสายมิลานิสสีดำแต่ว่าผมเนี่ยหลักๆเนี่ยผมไม่ได้ใช้ตัวนี้เท่าไหร่นะครับผมใช้เยอะก็ตัวสีฟ้าแล้วก็อีกเส้นหนึ่งเป็นสายหนังนะครับอันนี้ไม่ได้ใช้งานเลยซึ่งเดี๋ยวเอามาเปลี่ยนให้ดูด้วยนะครับกล่องด้านในก็จะมีการเล่นสีสันต่างๆนานานะครับที่เป็นเฉดต่างๆซึ่งก็เป็นกิมมิคอย่างหนึ่งของนาฬิกาตระกูล Decompression อยู่แล้วที่สีจะเยอะๆหน่อยนะครับรายละเอียดก็ประมาณนี้ส่วนตัวนาฬิกานะครับก็แน่นอนว่าในรอบนี้เนี่ยกลับมาพร้อมกับการใช้คู่สีแบบใหม่ก็คือสีดำมากๆนะครับแล้วก็ยังมีพวกสเกล Decompression Timer อยู่ตรงกลางหน้าปัดอย่างชัดเจนเหมือนเดิมนะซึ่งตอนแรกเนี่ยผมก็มีความสงสัยเหมือนกันนะครับว่าโอเคที่เป็นผ่านมาเนี่ยMido มีการนำเอาตัว Decompression มาทำหลายรอบแล้วก็ขายดีทุกรอบเลยนะครับซึ่งผมก็คิดนะว่าในอนาคตเนี่ยมันจะเปลี่ยนสีแบบไหนได้อีกนะครับเพราะว่าสีมืดๆแบบออริจินอลก็ทำมาแล้วนะครับสีฟ้าๆดูสว่างๆเป็นสกายบลูก็ทำมาแล้วปรับเป็นสีน้ำเงินสีดำที่มันดูทางการมากขึ้นจริงจังมากขึ้นด้วยสเกล World Timer ก็ทำมาเรียบร้อยละไม่รู้ว่าจะไปเฉดไหนได้อีกซึ่งพอ Mido เนี่ยเปิดตัวรุ่นนี้มาให้ผมได้เห็นนะครับผมก็โอเคมันก็ยังมีเฉดนี้แหละที่รู้สึกว่ายังขาดอยู่นะครับก็คือเฉดที่แบบมันเป็นสีดำ all black ที่มีความคุมโทนเข้มขรึมมากๆแต่ก็ยังสามารถเปลี่ยนสายเปลี่ยนดีเทลให้มันดูสว่างดูน่าสนใจแล้วก็ดูเป็นนาฬิกาที่มันสปอร์ตขึ้นซึ่งก็ถือว่าเป็นการเลือกสีมาได้น่าสนใจดีนะครับโดยที่สเกลด้านในเนี่ยมันก็จะเป็นสเกล Decompression Timer นะครับซึ่งอันนี้ถ้าเกิดใครที่อยากจะรู้ดีเทลลึกๆเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์ตัวคลิปแรกๆที่ผมทำอธิบายเรื่องสเกลพวกนี้ไว้ให้เพื่อนๆลองไปดูนะครับแต่ถ้าเกิดอธิบายโดยคร่าวๆแล้วกันนะมันจะเป็นสเกลที่เอาไว้บอกว่าเวลาเราอยู่ใต้น้ำเนี่ยมานานจนถึงเวลาเท่าไหร่และเราควรจะมีการเว้นระยะก่อนที่จะขึ้นสู่ผิวน้ำกี่นาทีอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่าเวลาดำน้ำเนี่ยยิ่งเราอยู่ใต้น้ำนานเท่าไหร่นะครับร่างกายเราก็จะปรับตัวแล้วก็สะสมก๊าซบางอย่างมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งถ้าเกิดเรารีบขึ้นมาเหนือผิวน้ำมากเกินไปก๊าซมันจะเป็นอันตรายต่อร่างกายนะครับดังนั้นเนี่ยเราต้องค่อยๆไต่ระดับขึ้นมามีจุดพักคอยนะครับให้มันมีการคลายตัวหรือว่าปรับสมดุลไปเรื่อยๆก่อนจะรีบขึ้นไม่ได้ดังนั้นสเกลพวกนี้เนี่ยมันก็จะเป็นตัวบอกว่าเราอยู่ในน้ำนานขนาดไหนเราต้องปรับตัวขนาดไหนมันก็จะบอกแบบนั้นได้นั่นเองนะครับซึ่งเมื่อก่อนต้องบอกว่าเป็นสเกลที่ใช้งานได้จริงมากๆนะครับแล้วก็มีประโยชน์กับนักดำน้ำมากๆเลยแต่ว่าในยุคปัจจุบันแน่นอนนะครับในยุคนี้เนี่ยคนใช้พวก Dive Com กันหมดละนะครับพวกคอมพิวเตอร์พวกนาฬิกาข้อมือที่มันสามารถดูได้แบบจริงจังคำนวณให้เลยไม่ต้องมานั่งจิ้มนั่งดูหลักตัวเองดังนั้นนาฬิกาเหล่านี้เนี่ยก็ไม่แปลกใจที่จะไม่ค่อยมีคนเอาไปใส่ใช้ดำน้ำกันจริงจังละน่าจะเป็นนาฬิกาที่เน้นในการสะสมแล้วก็เน้นในการสื่อสารถึงความเป็นตัวตนของเราที่ชื่นชอบการดำน้ำหรือว่าแม้แต่คนที่ไม่เคยดำน้ำเลยว่ายน้ำไม่เป็นเลยก็อาจจะชื่นชอบคู่สีของสเกลพวกนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าสเกล Decompression Timer เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในสเกลที่ทำสีสันมาได้สวยแล้วก็มันดูมีความซับซ้อนดูมีความน่าสนใจอยู่ในตัวของมันเองอยู่แล้วด้วยนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของหน้าปัดนะครับพวกเข็มทั้งหลายเนี่ยก็จะมีรูมมาให้นะมาร์เกอร์ก็มีรูมมาให้นะครับซึ่งรูมเป็นซูเปอร์ลูมิโนวาหมดเลยโดยที่มาร์เกอร์จริงๆเนี่ยจะถือว่าเล็กๆนะแต่ว่าบางมุมมันจะมีแบบจังหวะที่กระจกมันขยายโดนมาร์เกอร์พอดีซึ่งไอ้ตรงเนี้ยเป็นดีเทลที่แบบเก๋มากนะคือถ้ามองมันผ่านเราจะนึกว่าด้านล่างเนี่ยโอ้โหมาร์เกอร์มาเบลเลอร์เลยนะครับจริงๆมีแค่นี้เองนะเพื่อนๆเนี่ยเล็กๆเลยบางๆแต่ว่ากระจกมันช่วยหลอกตาเราให้มันดูใหญ่ขึ้นได้น่าสนใจมากส่วนกระจกก็เป็นซัฟไฟร์คริสตัลนะครับที่มีความโดมนูนขึ้นมาค่อนข้างจะยกจากตัวเรือนเยอะนะแต่ว่าการตัดแสงเนี่ยผมว่ายังแบบไม่ได้ตัดได้ดีมากเท่าไหร่นะครับหลายๆมุมยังเห็นสะท้อนเยอะอยู่นะอันนี้อาจจะเป็นข้อจำกัดอย่างหนึ่งของกระจกทรงนี้อยู่แล้วนะครับตัดยากกันอยู่ละส่วนขอบเบเซลก็เป็นขอบเบเซลทรายดำน้ำเลยนะครับแล้วก็คลิกเนี่ยถือว่าเป็นคลิกที่ค่อนข้างจะลื่นแล้วก็นิ่มนะคือรู้สึกว่าแบบเอานิ้วดันนิดเดียวมันก็ไปแล้วนะครับอันนี้คนที่ชอบหมุนขอบเล่นๆเนี่ยผมว่าน่าจะหมุนกันทั้งวันแน่นอนแต่ว่า
ฟีลลิ่งความแน่นความแบบเฟิร์มอ่ะมันจะไม่ได้เฟิร์มเหมือนกับนาฬิกาดำน้ำจริงจังมากนะครับอันนี้ยังแบบไหลลื่นไปนิดนึงส่วนตัวของ bezel insert เนี่ยก็จะเป็นอลูมิเนียมนะแบบด้านๆแบบนี้ก็ดูตัดกับสีด้านในดีนะครับคือสีมันจะแบบคอนทราสต์มากๆเลยเคสเนี่ยคือมาอย่างมืดเลยแต่ว่าตัวหน้าปัดด้านในนี่คือสว่างสดใสพาสเทลซึ่งก็จะไม่ค่อยได้เห็นคู่สีแบบนี้บนนาฬิกาโดยปกติเท่าไหร่อยู่แล้วด้วยนะครับส่วนตัวเครื่องเนี่ยเป็น Caliber 80 ของ Mido นะสำรองพลังงานได้80ชั่วโมงแล้วก็ใช้บาลานซ์สปริงเป็นนิวาครองซึ่งแน่นอนการสนามแม่เหล็กหรือว่าความแม่นยำในการเดินมันก็จะดีขึ้นนะครับแล้วก็เม็ดมะยมเนี่ยเป็นสกูดาวคราวคลายออกมาปั๊บเนี่ยหมุนขึ้นลานด้วยมือได้เลยฟีลลิ่งจะแบบหนืดเหนียวนิดนึงนะครับก็ดูแน่นหนาดีแล้วก็ดึงมาทีนึงเนี่ยหมุนขึ้นเป็นการตั้งช่องวันที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ดึงมาจนสุดเป็นการหมุนตั้งเวลาง่ายๆประมาณแบบนี้ส่วน finishing ของตัวเคสเนี่ยต้องบอกว่าเป็น texture ที่มันมีความก้ำกึ่งระหว่างขัดเงากับขัดด้านนะคือมันไม่ไปทางใดทางหนึ่งนะครับคือมันจะแบบเงาก็เงาไม่สุดมันจะด้านมันก็ไม่ได้มีเห็น texture กันชัดขนาดนั้นคือเรียกว่าเป็น stainless steel ที่เคลือบ PVD ดำมาได้ค่อนข้างจะแบบเป็น semi gloss อ่ะซึ่งผมว่ามันน่าสนใจมากนะปกติผมจะเจอแบบไม่ดำเงาไปเลยก็เห็น texture ริ้วๆชัดๆไปเลยไม่ค่อยได้เห็น texture ที่มันอยู่ตรงกลางระหว่างความเงาความด้านแบบนี้เท่าไหร่นะครับก็สวยดีแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเคลือบสีดำมาแบบดำสนิทเลยแล้วก็มีโลโก้ปลาดาวตรงกลางแบบนี้ด้านบนมีระบุไปว่าเป็น limited edition นะครับ one of 1961ซึ่งก็เป็นปีที่รุ่นเจ้าตัว decompression hammer รุ่นแรกเปิดตัวมานะครับก็คือ1961นั่นเองรอบๆก็มีรายละเอียดบอกไว้อีกนิดหน่อยนะครับสเปคการกันน้ำก็200เมตรนะส่วนขนาดแคสไซน์เรือนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ40มิลกลางๆนะความหนาอยู่ที่13.8มิลส่วนลักทูลักอยู่ที่46.5มิลส่วนน้ำหนักเวอร์ชันสายยางอยู่ที่103.4กรัมนะครับส่วนตัวสายอย่างที่เห็นนะครับว่ามีสายมาให้3เส้นซึ่งสายยางเนี่ยเป็นสายที่ผมชอบสุดเลยเพราะว่าสีฟ้ามันแบบเข้ากับหน้าปัดด้านในดีอ่ะมันมีสีที่แมทช์กันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ทำให้นาฬิกามันดูไม่ดำทะมึนมากเกินไปด้วยแต่ว่าบัคเกิลเนี่ยก็มาสีดำเข้มแบบนี้เลยนะครับก็สวยนะมีโลโก้มิโดอยู่ตรงนี้ด้วยซึ่งสายเนี่ยจะเป็นสาย Tropic Step ที่มีการเจาะรูมาให้แบบมิกซ์กันนะครับปกติสาย Tropic เนี่ยเราจะเจอที่แบบมันเป็นรูอย่างเงี้ยยาวๆไปเลยนะวิ่งไปตั้งแต่ต้นจนจบเลยแต่อันเนี้ยมันมีรูกลมๆแค่นิดเดียวแล้วก็ที่เหลือเนี่ยเป็นรูแบบแบนละซึ่งก็จะทำให้ดีไซน์เนี่ยมันอาจจะขาดช่วงไปหน่อยนะครับอย่างฝั่งเนี้ยเพื่อนๆลองสังเกตดูว่ารูมันแบบดูเนียนดีทั้งเส้นเลยนะครับมันดูแบบไล่ไปทั้งเส้นเห็นพื้นที่ชัดเจนแต่ว่าฝั่งนี้ปั๊บเนี่ยมันเหมือนแบบแล้วตรงเนี้ยมันก็เริ่มเป็นสายหน้าตาปกติทั่วไปละนะครับแอบเสียดายเล็กน้อยนะคือถ้าเกิดผมเลือกได้เนี่ยอยากให้แบบรูแบบเนี้ยมันวิ่งมาเต็มสายเลยซะมากกว่านะครับก็อาจจะดูแบบเนียนตามากกว่านี้ส่วนด้านหลังเนี่ยก็มีรูระบายน้ำมาให้ค่อนข้างจะแบบเยอะมากนะครับแล้วก็สายเนี่ยมีระบบ Quick Release Easy Change มาให้ด้วยเรียบร้อยนะครับทุกอันสามารถเปลี่ยนได้อย่างง่ายเลยอยู่บนข้อมือ 5.75 นิ้วหรือว่า 14.5 เซนผมเนี่ยใส่รูรองสุดท้ายนะครับคือรูสุดท้ายก็ยังใส่ได้ถ้าเกิดอยากได้ฟิตหน่อยแต่ว่าปกติรูรองสุดท้ายจะดูแบบคุกคลิกนิดนึงขยับได้นิดหน่อยดูสบายกว่าอยู่บนข้อก็ออกมาประมาณนี้เลยครับเพื่อนๆโอ้โหฮะก็ดูเท่นะมันก็เป็นนาฬิกาแนวแบบดำๆขรึมๆอ่ะแล้วก็การสวมใส่ก็ถือว่าสบายนะครับสายก็ค่อนข้างจะรัดข้อมือได้ดีแล้วก็ไม่รู้สึกว่ามันแข็งเลยมากนะความซอฟต์ความละมุนก็โอเคแล้วก็น้ำหนักเนี่ยยังไม่ได้รู้สึกว่ามันถ่วงเยอะมากเกินไปนะครับถือว่ากำลังโอเคเลยกำลังใส่ง่ายเลยซึ่งเรือนเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นหนึ่งในนาฬิกาเรือนดำที่มันก็มีส่วนช่วยเหลือให้มันดูไม่ดำเยอะนะครับเพราะปกตินาฬิกาดำอ่ะคาแรคเตอร์มันจะแบบดำจัดดูคุมโทนดูดาร์กไปเลยอ่ะแต่อันเนี้ยผมว่ามันเป็นดำที่มีความพาสเทลในตัวด้วยนะครับซึ่งมันเป็นคู่สีที่หาดูยากนะแต่ว่าพอมาอยู่ด้วยกันปั๊บมันก็ลงตัวดีนะแล้วก็การใช้สายสีฟ้าเนี่ยผมว่ามันทำให้นาฬิกามันดูสว่างขึ้นดูน่าสนใจแล้วก็ดูไม่ได้ดำมืดเกินไปด้วยนะครับมองมันผ่านเนี่ยดูเป็นนาฬิกาที่มีความแฟชั่นนิดนึงมีการเล่นสีสันให้มันไม่น่าเบื่อขึ้นมาหน่อยแล้วก็เวลาใส่เนี่ยรู้สึกว่ามันโดดเด่นอยู่บนข้อมือดีด้วยไม่ได้ดำมืดเกินไปแต่ถ้าเกิดเอาไปเทียบกับรุ่นก่อนๆนะครับที่ออกมาก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นคู่สีที่มันใส่ยากกว่านิดหน่อยนะครับคือมันก็สู้พวกเรือนสีเงินไม่ได้อยู่ละอันนั้นเรื่องปกตินะแต่ว่าไม่ได้ยากขนาดนาฬิกาสีดำทั่วไปอันนี้ผมสามารถคอนเฟิร์มให้ได้นะครับจับแมทกับเสื้อผ้าง่ายมากไม่ว่าจะแคชชวลจะฟอร์มอลผมว่าได้เกือบหมดเลยแต่ถ้าเกิดอยากใส่แบบกับชุดที่มันจริงจังหน่อยงานทางการหน่อยอันนี้ต้องเปลี่ยนสายนิดนึงนะครับซึ่งเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ดูนะอยู่กับสายหนังแล้วฟีลลิ่งคือดูแบบเข้มขรึมดูดำทะมึนแล้วก็มีความคุมโทนมากๆนะครับแล้วก็ดูสุภาพขึ้นประมาณนึงได้แหละมันก็เป็นการคุมโทนที่ไม่หวือหวาเกินไปซึ่งสายหนังเนี่ยมีกิมมิคอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากนะคือเรื่องการเย็บได้เขาอะได้เขาจะเป็นสีตามสีด้านในหน้าปัดเลยนะอย่างเงี้ยสีฟ้าชมพูเขียวเหลืองนะครับก็เป็นสีตามวง decompression ด้านในเลยแล้วก็สายเนี่ยมีความหนาพอสมควรนะครับคือฝั่งเนี้ย
ค่อนข้างจะดูแบบแน่นๆหนาๆแล้วก็ต้องอาศัยการดัดทรงประมาณนึงในการใส่ช่วงแรกเลยนะผมว่าแบบมันอาจจะไม่ได้นิ่มขนาดนั้นแต่ว่าดีนะระยะยาวผมว่าน่าจะทนดีนะครับสายหนาๆแบบนี้แล้วก็พวกรูที่ไว้ล็อกกับบัคเกิลเนี่ยจะมีการเย็บได้ล้อมกรอบตัวรูมาให้ด้วยแบบนี้นะก็เป็นอีกหนึ่งดีเทลที่ดูเก๋ๆดีนะครับไม่ค่อยได้เจอคนทำเท่าไหร่ส่วนด้านหลังเนี่ยคล้ายๆกับแบบเป็นพวกสักหลาดหนังกลับแบบนี้นะก็สมูทเลยอันนี้ขึ้นข้อแล้วสบายแน่นอนแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่อยากให้ดูนะครับก็คือเรื่องการเจาะรูหรือว่าความยาวสายหนังเนี่ยสังเกตดูว่ารูเนี่ยมันจะน้อยกว่าสายยางรูนึงนะครับแล้วก็ฝั่งที่เป็นบัคเกิลหัวเข็มขัดเนี่ยตัวสายหนังเนี่ยจะมีความยาวกว่านิดหน่อยดังนั้นเนี่ยผมยังไม่ลองใส่ผมก็จะพอรู้แล้วว่ายังไงผมน่าจะหลวมๆนิดนึงสำหรับการใส่สายหนังนะก็โอเคนะคือทีแรกแอบคิดว่ามันน่าจะหลวมกว่านี้เยอะแต่ว่าด้วยความที่สายมันหนาแล้วก็ตอนนี้สายมันค่อนข้างบีบข้อมือผมเยอะนะครับเพราะว่ายังไม่ค่อยได้ใส่ใช้งานเท่าไหร่มันก็เลยจะฟิตติ้งพอดีอยู่แต่ถ้าเกิดใส่ไปสักระยะนึงแล้วมันเริ่มโค้งมากขึ้นมันเริ่มเข้าทรงมากขึ้นก็อาจจะรู้สึกว่ามันมีความคลุกคลิกความหลวมขึ้นมากกว่านี้นิดนึงนะครับซึ่งก็โอเคเป็นสายที่หน้าตาดีแล้วก็ทำให้นาฬิกาเนี่ยเปลี่ยนลุคให้มันดูแบบมีความคุมโทนดูมีความเป็นนาฬิกาที่มันจริงจังขึ้นอีกนิดหน่อยแต่ก็ยังแฝงไว้ด้วยดีเทลที่แบบมันเป็นสีเข้ากับตัวนาฬิกาได้ดีมากนะคือไอ้แค่การเย็บได้สีแบบนี้มานะผมว่าแบบโหเปลี่ยนลุคได้เยอะเลยอะคือสมมติเพื่อนๆลองนึกภาพว่าไม่มีได้ตรงนี้นะได้อีกฟิลนึงนะคือแบบดูเรียบไปเลยดูเรียบร้อยมากพอมีได้ปั๊บดูขี้เล่นขึ้นมาหน่อยดูมีดีเทลขึ้นมานิดนึงก็ทำให้มันดูไม่น่าเบื่อนะครับก็โอเคนะสำหรับสายหนังสำหรับเรือนนี้ส่วนสายสุดท้ายเนี่ยคือสายเหล็กถักแบบมิลานิสสีดำนะครับซึ่งถ้าเกิดถามผมนะว่าสายเส้นไหนเนี่ยดูเข้ากันดูเท่สุดผมว่าสายเนี้ยเท่สุดละนะครับคือเอาที่ผมใส่ผมใส่สายฟ้าเป็นหลักเพราะว่ามันสบายแต่ว่าอันเนี้ยถ้าเกิดไม่ได้ซีเรียสกับน้ำหนักที่มันเพิ่มขึ้นนิดหน่อยอย่างไอเนี้ยช่างออกมาก็อยู่ที่ประมาณ145 กรัมนะครับเพิ่มมาประมาณ40กว่ากรัมแต่ว่าความเท่ที่ได้มาเนี่ยผมว่าโอ้โหมันแบบเท่นะคือ texture สายดำมันมีความแบบกึ่งเงากึ่งด้านนิดๆอยู่แล้วมันเข้ากับตัวเรือนสีดำแบบนี้ได้ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็มันไม่ค่อยได้เห็นสายเหล็กถักมิลานิสสีดำแบบนี้ในตาเท่าไหร่ด้วยนะครับพอมาอยู่กับนาฬิกาที่แบบโอ้โหสุดยอดเวลาหมุนข้อมือขึ้นลงนะครับแล้วแบบเห็นพวกลายมิลานิสเป็นเม็ดแบบนี้นะครับขึ้นลงเห็นเป็นริ้วมองจากด้านนอกเข้ามาโอ้โหอันนี้เท่จริงนะคือต้องยอมรับเลยว่านี่เท่สุดละของสายที่เขาให้มานะครับซึ่งก็ไม่แปลกใจที่ตอนแรกมันก็มากับสายนี้แหละเป็นสายโปรโมทเลยเชื่อว่าน่าจะมีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยชอบฟีลลิ่งของสายนี้เหมือนกันนะครับสายดีมากนะอันนี้ยอมรับเลยโดยสรุปนะครับก็ถือว่าเป็นนาฬิกาที่เป็นตัวลิมิเต็ดอีกตัวหนึ่งที่หลายๆคนก็ต้องตามเก็บแหละเพราะว่าแฟนๆมิโดโดยส่วนมากเนี่ยเวลาเจอตัวลิมิเต็ดที่มันเป็นตัวในตำนานเอามาทำใหม่ผมว่าตามเก็บกันเป็นเรื่องเวลาอยู่ละนะครับแล้วก็ถ้าเกิดถามว่าเทียบกับ2ตัวแรกที่มันเป็นลิมิเต็ดเหมือนกันเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างก็ต้องบอกว่าผมจัดให้มันอยู่ในระดับเดียวกับตัวที่มันเป็นสีฟ้ารุ่นที่2นะครับคือรุ่นแรกเรียกว่าเป็นตัวขึ้นหิ้งเลยเพราะว่าหน้าตาเนี่ยดูออริจินอลมากๆเหมือนกับตัวต้นแบบมากๆใช่ไหมครับก็เลยแบบราคาพุ่งทะยานไปละแต่ว่าตัวสีฟ้าเนี่ยโอเคราคาอาจจะยังไม่ได้แบบมีการรีเซลกันแรงเท่าแต่ว่าก็หายากอยู่ซึ่งตัวเนี้ยผมว่าก็เป็นอีกหนึ่งคู่สีที่มันทำมาได้แปลกใหม่แล้วก็อาจจะไม่ได้เหมือนกับตัวออริจินอลมาก 100% ขนาดนั้นแต่ก็เป็นอีกหนึ่งคู่สีที่ทำให้มันเป็นตัวเลือกที่น่าใส่ใช้งานในไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกันไปได้ดีนะครับยังไงใครที่ตามเก็บกันทุกรุ่นอยู่แล้วก็ไม่ควรพลาดแหละนะครับส่วนใครที่อาจจะเพิ่งมาเคยเห็นนะครับแล้วแบบอยากได้นาฬิกาโทนดำๆแล้วก็มีสีสันพาสเทลมาแจมหน่อยซึ่งไม่ได้หาคู่สีแบบนี้ได้ง่ายเท่าไหร่ตัวนี้ก็ตอบโจทย์ได้เลยเหมือนกันนะซึ่งราคาป้ายเนี่ยอยู่ที่ 52,500 บาทเท่านั้นนะครับยังไงก็ลองไปหาซื้อกันได้ที่ช็อปของ Mido ได้เลยสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ